นี่คือหนึ่งในเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลกแต่เดี๋ยวก่อนคุณอาจจะคิดว่าตอนนี้เราอยู่ที่ฝรั่งเศสเมืองปารีสกันใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ทั้งหมดนี่คือปารีสปลอมครับโอ้โหทุกคนมองเข้าไปนี่มันแบบตั้งใจให้เหมือนทุกระเบียดนิ้วและเป็นปารีสปลอมที่อยู่ในเมืองจีนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งเมืองให้เหมือนกับก๊อปและเอามาวางทั้งเมืองเลยครับซึ่งเมืองนี้ครับเต็มไปด้วยสถานที่จำลองที่ใช้เงินสร้างกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ครับเป็นรอยเหมือนยุโรปเลยมันทำให้ดูเก่าแบบคลาสสิกนึกออกปะถ้ามันดูใหม่หมดเลยเนี่ยผมว่ามันไม่เหมือนแต่พอมันมีความเก่าๆเนี่ยมันเลยเริ่มเหมือนเป็นปารีสที่มีทั้งหอไอเฟลตึกรามบ้านช่องสไตล์นีโอคลาสสิกถนนชองเซลิเช่น้ำพุในสวนลุกชองบูและหลายคนต้องคิดว่าที่นี่มันจะต้องฮอตฮิตมากแน่ๆแต่เชื่อไหมครับว่าที่นี่กำลังจะกลายเป็นเมืองที่ถูกทิ้งร้างไปแล้วไปร่วมหาคำตอบกันครับที่เทียนตู้เฉิงปารีสปลอมแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนโอเคตอนนี้เราอยู่ที่หางโจวนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปโซนหนึ่งในหางโจวเนี่ยเขาบอกว่านี่คือปารีสปลอมเป็นปารีสที่จีนสร้างแต่ด้วยความที่จีนสร้างเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีอะไรธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเขาสร้างเนี่ยเขาสร้างแบบจริงจังนะก็เดี๋ยวผมจะไปดูกันว่าตรงโซนนั้นเนี่ยมันเหมือนขนาดไหนถึงได้ใช้คำว่าเป็นปารีสอีกที่หนึ่งจริงๆเลยหรือไปครับนั่งรถไฟใต้ดินไปนี่ครับแล้วนี่คืออาเอิร์ธนะฮะผู้นำทางจากตัวเมืองหางโจวนั่งไปน่าจะประมาณแบบเกือบชั่วโมงมันเป็นชานเมืองแถวนั้นโอเควันนี้อากาศหนาวมากหนาวจนแบบมือกับหูชาหมดแล้วอะคือจริงๆผมมาทริปนี้ผมเอาผ้าบันคอเอาถุงมือมาทุกอย่างนะแต่ตอนออกจากโรงแรมประมาทไปหน่อยโอ้โหแบบพอโดนเข้าไปคือมือแบบแข็งอะขยับไม่ได้ทุกคนเวลามาเที่ยวนะครับอากาศเนี่ยถ้ามันเริ่มเลขตัวเดียวเนี่ยมันต้องดูฟิลไลท์ด้วยนะว่าฟิลไลท์เท่าไหร่เพราะถ้ามันแบบไปปลายจะสูดแล้วเนี่ยนะถุงมือผ้าบันคออะไรอย่างเงี้ยหมวกแบบที่คุมหูได้อะต้องมีไม่งั้นโอ้โหหนาวเกินถึงแล้วนะฮะนี่คือสถานีรถไฟนะครับจิงอันโรสสเตชันก็ต้องลงไปข้างล่างก่อนจีนเนี่ยที่ผมเห็นในเมืองหางโจวครับเวลาลงใต้ดินมันเลื่อนลงบันไดเลื่อนลงจะไม่มีแต่บันไดเลื่อนขึ้นในขณะที่บางที่อาจจะเจอว่าโอเคใต้ดินจะมีขึ้นกับลงใช่ไหมแต่ที่นี่จะมีแค่ขึ้นนะฮะที่สังเกตทุกที่นะปึ๊บมาแล้ว4 คนเดี๋ยวจะต้องนั่งไปลงนะครับเกือบสุดสถานีก่อนสุดท้ายนะครับเพราะว่าที่นี่อยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเมืองพอสมควรถึงแล้วครับนั่งมาไกลมากนะคนลงสถานีนี้แบบไม่ถึง10 คนน้อยมากถ้าไม่นับพวกเรานะมันเป็นเขตชานเมืองครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าที่นี่ที่เขาสร้างให้เหมือนกับปารีสเนี่ยเขาไม่ได้ทำเป็นที่เที่ยวนะครับแต่มันเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเขาต้องการให้มีคนย้ายเข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยเหมือนประมาณที่ผมเคยอ่านมาประมาณ10,000แต่เขาบอกว่ามีคนมาอยู่จริงน้อยมากซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลมันมาจากอะไรหรือยังไงบ้างแต่เดี๋ยวเราไปดูกันไปเอาละครับและขึ้นมาถึงด้านบนและอะไรหันไปทางขวาแล้วทุกคนจะตกใจว่านั่นมันคือหอไอเฟลเฮ้ยตอนนี้เขากั้นหมดแล้วครับหรือว่าโครงการนี้มันเจ๊งไปซะแล้วเขาก็เลยไม่ให้คนเข้าไปอีกเขามีประกาศนะครับปิดจัตุรัสโครงการหอคอยเหล็กเทียนดูเฉิงก็คือโครงการถูกสั่งปิดแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปสำรวจรอบๆกันนี่ครับทุกคนแต่ข้างหลังยังอยู่นะครับที่เขาทำสร้างเป็นตึกแบบให้เหมือนกับแถวชองเซลิเซ่ในนี้ก็จะเป็นร้านค้าไม่โรงแรมเอาจริงถ้าไม่เห็นป้ายจีนนี่ก็เหมือนอยู่นะแต่ว่าสีอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะขนาดนั้นแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาก็จะเป็นหอไอเฟลซึ่งตอนนี้เขาปิดแล้วนะครับเรียบร้อยโครงการก็คือก่อสร้างใหม่คิดดูฮะมีจัตุรัสด้วยโอ้โหทุกคนมองเข้าไปนี่มันแบบตั้งใจให้เหมือนทุกระเบียดนิ้ว
นี่ครับมีน้ำพุเหมือนแบบในยุโรปก็จะต้องมีน้ำพุซึ่งน้ำพุก็ปิดไปเสร็จแล้วจากตรงนี้ไปก็จะเห็นหอไอเฟลซึ่งตอนนี้เขาล้อมแล้วไม่ให้เข้าแล้วนี่ฮะก็จะมีร้านอาหารนะฮะร้านอะไรต่างๆนานาอยู่เต็มไปหมดแต่ดูโซมแล้วนะอันที่บอกแบบหรือมันเป็นเพราะว่าฝนตกแล้วมันเปียกก็ไม่รู้นี่ครับแต่ทุกอย่างคือเขาไม่ได้เปิดใช้น้ำพุคือตามจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องแบบมีน้ำพุให้ใช้มีอะไรให้ใช้แต่คือทำอย่างจริงจังเหมือนกันนะ จากที่เราได้ดูมาครับหลายคนน่าจะมีคำถามไม่ต่างจากผมนะครับว่าทำไมมันถึงมีการสร้างปารีสเอาไว้ที่นี่ครับแล้วมันคืออะไรกันแน่ที่เราอยู่และเห็นกันตอนนี้ครับนี่คือเทียนตู้เฉิงนะครับตั้งอยู่ที่ชานเมืองของเมืองหางโจวครับในมณฑลเจ้อเจียงที่นี่ครับสร้างขึ้นโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะเป็นโครงการที่อยู่อาศัยนั่นเองครับที่เริ่มสร้างขึ้นมาตอนปี 2007 ในช่วงนั้นเนี่ยครับเป็นช่วงยุคที่เศรษฐกิจของจีนเนี่ยโอ้โหแบบค่อนข้างเติบโตมากๆนะเขาก็เลยต้องการขยายพื้นที่อยู่อาศัยครับโดยใช้ทีมเป็นสถานที่หรือเมืองสำคัญดังๆในยุโรปมาเป็นจุดดึงดูดนั่นเองและใช้เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวได้ด้วยครับที่นี่ก็เลยถูกออกแบบมาในทีมของปารีสแห่งฝรั่งเศสนั่นเองครับทุกคนทั้งหมดครับมีมูลค่ามากถึง 1,000 ล้านดอลลาร์เลยนะและคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 36,000 ล้านบาทเลยทีเดียวแต่สุดท้ายครับโครงการนี้ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คิดครับอย่างตอนปี 2013 นะครับมีคนเข้ามาอยู่แค่ 2,000 คนเองนะจนในตอนหลังครับก็ได้ใช้วิธีการจูงใจต่างๆอย่างการลดราคาที่อยู่อาศัยทำให้เริ่มมีคนส่วนหนึ่งครับค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักหมื่นต้นๆแต่ก็ถือว่ายังน้อยมากๆอยู่ดีครับเมืองนี้ก็เลยดูเงียบๆครับเกือบจะดูเหมือนเป็นเมืองร้างไปแล้วถึงขนาดที่บางคนเรียกที่นี่กันว่า Ghost Town กันเลยทีเดียวส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากทำเลที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการเดินทางครับถูกล้อมรอบไปด้วยพื้นที่เกษตรกรรมแล้วก็ค่อนข้างอยู่ไกลจากตัวเมืองเนี่ยนะอย่างถ้านั่งรถสาธารณะนะครับจากตัวเมืองหางโจวเข้ามาเนี่ยก็จะใช้เวลามาประมาณ1ชั่วโมงได้เลยนะครับบรรยากาศภายในเมืองครับก็จะดูเหมือนกับยุโรปเป๊ะเลยนะต่างกันแค่พวกร้านค้าป้ายต่างๆจะเป็นภาษาจีนนะครับอย่างไฮไลท์นะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีครับนั่นก็คือหอไอเฟลนั่นเองนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกว่าของจริงประมาณ3เท่านะครับอยู่ที่108เมตรนะตอนที่เรามาเนี่ยเขามีการกั้นเรียบร้อยแล้วนะคือไม่ให้คนเข้าไปแล้วก็จะมีสวนสาธารณะนะครับชองเดอมานะครับแล้วก็มีถนนสายสำคัญนะครับอย่างถนนชองเซลิเช่นะครับเป็นถนนการค้าของปารีสนั่นเองนะฮะต้องบอกว่ามันก็โซมจากที่ผมเคยเห็นในรูปเยอะนะเพราะว่าเหมือนกับว่าผมคิดว่าคนไม่ได้เข้ามาอยู่อาศัยเยอะจริงๆอย่างที่เขาตั้งเป้าไว้แล้วก็คนก็ไม่ได้มาเที่ยวด้วยเพราะมันไม่ได้เป็นที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะสวยงามและนี่ฮะน้ำพุม้าเป็นไงครับสิ่งหนึ่งที่ผมแบบนับถือเลยนะคือเวลาเขาสร้างเนี่ยเขาไม่ได้สร้างแค่แบบแลนด์มาร์กอันเดียวเช่นแบบปารีสแล้วก็นิดหน่อยนี่คือสร้างทั้งโซนนะฮะทั้งตึกยาวถึงตรงนี้ตึกทุกตึกก็คือออกแบบตามตรงกลางมีน้ำพุมีม้ามีซุ้มแต่วิถีชีวิตก็คือร้านขายของทุกอย่างยังมีโคมไฟจีนมาประดับอยู่นะฮะแล้วเหมือนปลายสุดจะเป็นโบสถ์ด้วยผมไม่มั่นใจใช่ไหมเอิร์ธเหมือนไอ้ตรงพระราชวังแวร์ซายน์ผมก็ว่าแต่เดี๋ยวเราน่าจะเดินไปตรงสุดดูตรงนู้นด้วยนะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวพาสำรวจแถวนี้ก่อน โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมบินบนฟ้านะครับไปจนถึงข้างหลังด้านหลังเนี่ยก็อย่างที่บอกเขาทำคล้ายๆพระราชวังแวร์ซายน์อะไรพวกนี้แล้วเขาก็กั้นเหมือนกันปิดแต่เลยข้างหลังไปอีกทุกคนก็จะเห็นว่ามันเป็นทะเลสาบและตรงบริเวณทะเลสาบนะครับก็จะมีบ้านคนที่ทำเป็นสไตล์ยุโรปหมดเลยและที่สำคัญบนภูเขาข้างหลังมีปราสาทอยู่ด้วยถ้าเราเอาสภาพแวดล้อมตอนนี้ที่ทุกอย่างที่เป็นส่วนกลางเนี่ยมันชัดเจนว่ามันไม่ค่อยได้รับการดูแลที่ดีเท่าไหร่น้ำพุอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เปิดแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนกลางปกติที่ไม่ได้ดูสวยงามอะไรแล้วผมก็ไม่ได้คอมเมนต์ให้คุณต้องมาตามด้วยเพราะว่า1มันลำบากกว่าจะนั่งมาถึงได้เนี่ยมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะมันต้องออกนอกเมืองมากับ2ก็คือว่ามันอาจจะไม่ใช่ที่เที่ยวก็จริงแต่ว่าโอเคแหละในช่วงที่เขาเปิดหอไอเฟลเปิดทุกอย่างเนี่ยก็มีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเยอะนะครับตรงนี้ซึ่งตอนนั้นมันน่าจะสวยกว่านี้เยอะแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเพราะฉะนั้นผมมาถ่ายให้ดูเพื่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทำไมเวลาจีนเขาอยากมีอะไรเขาก็จะสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาใช่ไหมแล้วเขาทำไปสุดขนาดไหนนี่คือสิ่งที่เราอยากมาเห็นตรงกลางเนี่ย
น้ำมันขังไปหมดเลยเห็นปะเหมือนเขาไม่ได้แบบมีที่ระบายน้ำหรืออะไรสักอย่างไม่ได้มีคนมาจัดการเนี่ยมันก็เลยดูโซมมากแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้ามันทำดีๆมันก็สวยมากนะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าไอ้เลเยอร์ต่างๆที่เขาออกแบบมันเนี่ยมันก็ดีแล้วนะแต่ที่ไม่เหมือนแน่ๆคือต้นไม้ที่ใช้ปลูกเพราะว่าน่าจะเป็นต้นไม้คนละพันธุ์คนละชนิดกันแต่ว่ามีความคล้ายๆอยู่นี่ตรงกลางนี้พาทุกคนมาดูตามหลักแล้วเนี่ยมันต้องเป็นน้ำพุใช่ไหมไหลออกมาจากปากปลาตอนนี้เขาก็ไม่ได้เปิดนะครับแล้วก็น้ำก็ปล่อยทิ้งไว้ไฟก็หลุดลุยๆดูเหมือนว่าเขาไม่ได้มีการมาเมนเทนแนนซ์อะไรแล้วเหมือนเขาปล่อยเลยแต่ถ้ามองจากตรงนี้กลับไปเนี่ยก็ยังคงเห็นหอไอเฟลอยู่เอาจริงเนี่ยถ้าไม่สังเกตดีเทลจริงๆก็ถือว่าทำเหมือนมากนะถึงแม้ว่าหอไอเฟลจะขนาดไม่เท่ากับของจริงเพราะของจริงใหญ่มากๆนะฮะเป็นการทำที่ทำถึงใช้ได้เลยที่เห็นนะครับมันจะมีบ้านแค่ไม่กี่หลังใช่ไหมที่มีผ้าตากอยู่นั่นก็คือมีคนอาศัยที่เหลือส่วนใหญ่ครับก็คือไม่ได้มีคนอาศัยอยู่อย่างที่เราไปอ่านข้อมูลมาคิดว่าบริษัทที่ทำเนี่ยอันนี้ผมเดาเองนะว่าเขาน่าจะไม่ได้มีกำไรกับเงินส่วนกลางที่มากพอมาดูแลพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเพราะคนมาอาศัยอยู่จริงน้อยมากนะฮะที่จีนเนี่ยทั้งเอกชนเองหรือทางรัฐบาลเองเขามีการสร้างเมืองใหม่เยอะมากหลายๆที่แล้วบางที่เนี่ยสร้างไว้แต่ไม่มีคนไปอยู่ก็มีที่เป็นของรัฐบาลเองบางที่อย่างเงี้ยของเอกชนเนี่ยขายใช่ไหมก็ไม่มีคนมาอาศัยอยู่อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวอุ้ยจุดพลุอยู่ๆอยากจะมีพลุก็มีพลุก็ได้แล้วน่ะดังแล้วดังนี้นะลืมแล้วนะว่าจะพูดอะไรต่อตรงกลางเนี่ยครับก็เป็นลานเป็นรูปมงกุฎอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่ฝรั่งเศสมีแบบนี้เป๊ะๆไหมเพราะจำไม่ได้แต่ว่าเป็นเขาสร้างเป็นหินมงกุฎเป็นม้ามาคอสทะลุมาถึงด้านหลังแล้วนะฮะร้านเยอะมากนะครับทุกคนด้านข้างเนี่ยมีทั้งร้านที่เจ๊งแล้วด้วยมีร้านตัดผมร้านเสื้อผ้าร้านของกินนี่ด้านซ้ายมืออันนี้ทีเฮาส์น้ำตกแต่ละอันที่เขาทำเนี่ยก็ทำสวยนะแล้วตัวหินเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีขีดน้ำเป็นรอยเหมือนยุโรปเลยมันทำให้ดูเก่าแบบคลาสสิกนึกออกปะมันไม่ใช่แบบว่ามาถึงปุ๊บถ้ามันดูใหม่หมดเลยเนี่ยผมว่ามันไม่เหมือนแต่พอมันมีความเก่าๆเนี่ยมันเลยเริ่มเหมือนตามจริงแล้วเนี่ยตามหลักเราต้องเดินทะลุไปตรงนู้นได้นะครับตอนนี้เขาก็กั้นอีกเช่นกันและแน่นอนครับด้านหลังเนี่ยก็ยังมีอีกเป็นเหมือนแบบบ้านคนที่อยู่ริมน้ำนะครับแต่ว่าเราคงไม่ได้เดินไปเพราะว่ามันน่าจะเดินไปยากนะมีการกั้นมีการอะไรแล้วนี่ทุกคนได้เห็นไหมมันจะมีปราสาทอยู่บนเขาด้วยไกลๆนู่นเลยไม่แน่ใจว่าเขาสร้างเอาไว้ทำอะไรโอเคแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นโรงแรมซึ่งโรงแรมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นโรงแรมเดียวที่ชาวต่างชาติมานอนได้ในแถวนี้ต้องบอกก่อนว่าโรงแรมในจีนไม่ใช่ทุกโรงแรมนะครับที่รับชาวต่างชาติเพราะบางโรงแรมเขาก็รับแค่คนจีนอย่างเดียวเลยก็มีนะแต่ว่าถ้าแถวเนี้ยเขาบอกว่ามีโรงแรมนี่แหละที่รับชาวต่างชาติแต่เราคงไม่ได้เข้าไปนะซึ่งแน่นอนโรงแรมก็คือดูยุโรปเลยนี่ฮะถนนด้านข้างก็เป็นฟิลแบบยุโรปเหมือนกันนะต้นไม้ที่ปลูกความเป็นระเบียบนะฮะด้านข้างก็ดีนะรถก็เป็นรถยุโรปเยอะด้วยเงียบเหงามากคือร้านหลายๆอันเนี่ยก็ปิดไปแล้วนะครับปิดให้บริการไปแต่ก็จะมีหลายร้านที่ยังเปิดอยู่ก็คิดว่าจริงๆแถวนี้ก็มีคนอาศัยเยอะแหละคือโครงการนี้อาจจะไม่ได้มีคนเต็มแต่รอบๆเนี่ยครับก็มีคนอาศัยอยู่อย่างอันนี้ก็ปิดไปแล้วมีโรงเรียนสอนดนตรีนะครับอันนี้ยังเปิดอยู่ก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าตอนนี้อยู่ได้ด้วยร้านค้าแล้วเรากำลังเดินกลับไปข้างหน้านะครับที่เป็นหอไอเฟลอันนี้ก็คือกำลังจะตรุษจีนใช่ไหมคนเริ่มจุดพลุเล่นกันทุกพื้นที่แต่เหงาจริงนะในนี้คือเหงามากสรุปแล้วโซนนี้คือคักที่สุดครับคือโซนข้างหน้าที่อยู่ใกล้ๆกับหอไอเฟลตอนนี้จะร้านค้าเปิดเยอะมากแล้วก็มีคนเดินเยอะพอยิ่งเดินลึกเข้าไปข้างในเท่าไหร่ยิ่งเงียบเท่านั้นคิดว่าคนโซนนี้จะอยู่ได้ขายดีเพราะว่ารอบๆนี้ก็มีตึกที่อยู่อาศัยครับที่ถูกสร้างไว้เป็นอสังหาเยอะมากนะครับทั้งของรัฐบาลทั้งของเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่โอเคครับลาก่อนนะ Paris Chinese เดี๋ยวเราจะไปแถวๆนี้ครับหาอะไรกินกันแล้วจริงๆต้องบอกว่ารอบๆนี้ทุกคนก็จะเห็นใช่ไหมครับมันเป็นตึกเต็มไปหมดเลยเนี่ยทุกคนเห็นใช่ไหมครับรอบๆนั้นคือตึกที่อยู่อาศัยหมดเลยนะเยอะมากเยอะสุดๆนี่ปกติทางม้าลายนี้จะต้องเห็นหอไอเฟลชัดๆแต่ไม่ได้เห็นแล้วนะฮะเพราะว่าป้ายบังหมดแล้ว
นี่ก็ถือว่าเป็นการมาดูสิ่งที่เราสงสัยว่ามันเป็นยังไงนะฮะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าที่จีนเขาสร้างอะไรเนี่ยเขาก็สร้างจริงจังทุกอันทำสุดเหมือนกันนะแต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับที่นี่นะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะฮะวันนี้ก็คือรถไฟแล้วหนาวมากไป